ลายามเช้าครับลมใกล้จะหมดแล้วครับแต่วันนี้ลมแรงมากครับลมแรง
กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเลยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ